สวัสดีค่ะ กลุ่มเราศึกษาปัญหาฮิกคัพในการกลั่นแบบอะซิโอโทปิกค่ะ การกลั่นหมายถึงการแยกของเหลวผสมที่มีสารองค์ประกอบตั้งแต่2ชนิดขึ้นไปออกจากกัน โดยใช้หลักการที่ว่าณอุณหภูมิและความดันเดียวกัน สารแต่ละชนิดจะมีความสามารถในการระเหยเป็นไอได้ไม่เท่ากันค่ะ การกลั่นสามารถใช้ในการทำให้ของเหลวมีความบริสุทธิ์ขึ้น หรือใช้แยกของเหลวออกเป็นองค์ประกอบต่างๆ แต่ในบางกรณีสารองค์ประกอบในของเหลวผสมบางชนิดจะมีความสามารถในการระเหยได้ใกล้เคียงกันมากค่ะจึงไม่สามารถแยกด้วยการกลั่นแบบธรรมดาได้ในกรณีนี้จะใช้วิธีพิเศษคือการกลั่นแบบอะซิโอโทปิกนั่นเองค่ะกรณีที่ของเหลวผสมที่ต้องการแยกมีอะซิโอโทปิกพอยต์หรือมีคู่สารที่มี relative volatility ใกล้เคียงกับ1จะไม่สามารถแยกให้บริสุทธิ์ได้ด้วยวิธีธรรมดา ดังนั้นจึงใช้วิธีเติม N-Tenor ซึ่งเป็นองค์ประกอบที่มีสมบัติระเหยง่ายและสามารถทำให้เกิด azeotropic mixture กับองค์ประกอบทั้ง2ตัวหรือตัวใดตัวหนึ่งก่อนนำไปกลั่นได้ค่ะระบบที่เราศึกษานะคะจะเป็นการกลั่นแบบ azeotropic ที่มีของผสมระหว่างออร์แกนิกกับน้ำโดยใช้เบนซีนเป็นสาร N-Tenorผลิตภัณฑ์ด้านบนของหอกลั่นนะคะจะประกอบด้วยน้ำเบนซีนและออร์แกนิกอีกเล็กน้อยซึ่งพอออกจากด้านบนของหอกลั่นเนี่ยจะถูกคอนเดนซ์ลงมานะคะให้กลายเป็นของเหลวและถูกส่งไปที่สตีปเปอร์แต่ว่าจะมีเบนซีนเนี่ยที่ถูกรีไซเคิลกลับมาในหอกลั่นเพื่อทำปฏิกิริยาต่อค่ะส่วนด้านล่างของหอกลั่นนั้นจะได้ผลิตภัณฑ์เป็นออร์แกนิกที่เราต้องการจะแยกค่ะค่ะต่อไปจะเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นในการดำเนินงานค่ะโดยหอกลั่นของเรานะคะจะเกิดปรากฏการณ์ที่เรียกว่า hiccups เกิดขึ้นค่ะหลังจากที่ทำงานได้เป็นปกติ2วันนะคะหอกลั่นนะคะก็จะเกิดการสำรอกออกมาทางบอททอมค่ะโดยสารที่ออกมาตัวนี้นะคะก็จะเป็นสารที่เราไม่ต้องการค่ะโดยมันจะออกมาแทนที่ product อยู่เป็นระยะเวลาหนึ่งเลยค่ะเมื่อสำรอกออกมาหมดแล้วนะคะก็จะกลับไปทำงานได้เป็นปกติ 2-3 วันหลังจากนั้นนะคะก็จะเกิดอาการเดิมขึ้นมาอีกค่ะต่อมานะคะจะอธิบายความหมายของปรากฏการณ์ hiccups ค่ะก่อนอื่นนะคะเรามาดูกันที่ตัว decanter กันก่อนค่ะหลังจากที่เราทราบกันมาแล้วนะคะว่าตรงยอดหอกลั่นของเราเนี่ยจะมีสารออกมา3ชนิดนะคะนั่นก็คือจะมีออร์แกนิกเล็กน้อยเบนซีนแล้วก็น้ำค่ะตรงที่ decanter ตรงนี้นะคะเบนซินกับน้ำเนี่ยจะถูกควบแน่นแล้วก็แยกเฟสกันเรียบร้อยแล้วค่ะส่วนปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะก็คือตัวออร์แกนิกตัวนี้เนี่ยจะไปละลายได้ดีในเบนซีนมากกว่าในน้ำค่ะจึงทำให้ปริมาณออร์แกนิกที่ต้องไหลออกจากระบบของเราเนี่ยลดน้อยลงนะคะซึ่งหลังจากที่ผ่านตัวดีแคนเตอร์ตัวนี้แล้วนะคะจะมีการดึงเบนซีนกลับเข้าสู่หอกลั่นค่ะดังนั้นเนี่ยตัวออร์แกนิกตัวนี้เนี่ยที่ละลายอยู่ในเบนซีนนะคะก็จะถูกดึงกลับเข้าไปยังหอกลั่นด้วยค่ะเมื่อออร์แกนิกที่อยู่ในสายป้อนเข้าสู่หอกลั่นตัวนี้นะคะมีจุดเดือดอยู่ตรงกลางระหว่างไลท์คีย์แล้วก็เฮฟวี่คีย์นะคะก็จะมีแนวโน้มที่มันเนี่ยจะเคลื่อนที่ไปอยู่ตรงกลางของหอกลั่นนะคะโดยอัตราการไหลเข้าของออร์แกนิกนะคะก็ยังมีปริมาณเท่าเดิมแต่ปริมาณที่ออร์แกนิกต้องไหลออกนะคะก็จะมีปริมาณลดน้อยลงนะคะเนื่องจากตัวออร์แกนิกตัวนี้เนี่ยมีอัตราที่มันไหลเข้าสู่หอกลั่นกลับด้วยนะคะนั่นก็คือจะทำให้เกิดการท่วมกันของสารอยู่เป็นระยะนะคะตรงนี้เนี่ยจะเรียกว่า hiccups ค่ะต่อมานะคะเราก็จะมาดูว่าเราจะสามารถรู้ได้อย่างไรว่าเกิดฮิกคัพขึ้นค่ะอย่างแรกเลยนะคะคือเช็คที่ฟีดค่ะเราจะเช็คว่าออร์แกนิกของเราเนี่ยมีองค์ประกอบที่เป็นยังไงสามารถละลายในเอนเทนเนอร์ได้ดีกว่าในน้ำหรือเปล่าอย่างตัวอย่างที่เราศึกษานะคะออร์แกนิกสามารถละลายในเบนซีนได้ดีกว่าน้ำจึงทำให้มีออร์แกนิกปนเข้าไปในสายรีไซเคิลเข้าไปในหอกันทำให้เกิดฮิกคัพค่ะต่อมานะคะเราก็จะเช็คว่าฟีดขาเข้ามากกว่าฟีดขาออกหรือเปล่าเพราะว่าฮิกคัพเนี่ยคือการที่ฟีดขาเข้ามากกว่าฟีดขาออกจึงทำให้เกิดฟัดภายในหอกันแสดงว่าเราสามารถเช็คฟีดได้ถ้าฟีดขาเข้ามากกว่าฟีดขาออกแปลว่ามีโอกาสที่จะเกิดฮิกคัพค่ะในส่วนที่4ของการนำเสนอนั้นเราก็จะพูดถึงวิธีการแก้ไขปัญหา
ของปัญหาที่เราพูดถึงมาข้างต้นทั้งหมดนะครับซึ่งก่อนที่เราจะทราบถึงวิธีการแก้ไขปัญหานั้นเราก็ควรที่จะเข้าใจปัญหาก่อนว่าปัญหาที่เกิดขึ้นนั้นมีจุดไหนที่เราสามารถไปปรับปรุงแก้ไขมันได้บ้างซึ่งมาสังเกตที่ปัญหาเราครับปัญหาเรานั้นเกิดจากการที่ไอตัวออร์แกนิกนั้นมันละลายได้ในเอนเทนเนอร์ดีกว่าละลายได้ในน้ำซึ่งมันทำให้สายรีไซเคิลที่กลับมานั้นมันมีตัวออร์แกนิกเข้ามาผสมด้วยแล้วก็ตัวออร์แกนิกก็สะสมในหอกันทำให้เกิดฮีทครับซึ่งปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือจะเป็นตัวออร์แกนิกแล้วก็ตัวเอนเทนเนอร์ใช่ไหมครับซึ่งวิธีการแรกที่เราจะนำเสนอก็เป็นวิธีการตรงๆนั่นก็คือเราก็สร้างตัว separating unit แยกตัว entrainer กับตัว organic ไปเลยซึ่งก็เป็นการเพิ่ม separating unit เข้าไปใน system ก่อนที่มันจะเป็น product นะครับซึ่งวิธีการนี้ในเคสของเราตัว entrainer คือเบนซีนใช่ไหมครับก็ในเคสนี้ตัว organic ก็จะถูกแยกกับเบนซีนออกไปก่อนที่จะมีการรีไซเคิลกลับเข้าไปในระบบนะครับก็จะทำให้สายเบนซีนที่รีไซเคิลกลับมานั้นมีแต่เพียวเบนซีนเท่านั้นแล้วก็สายที่ออกไปก็จะมีแต่น้ำแล้วก็ตัวออร์แกนิกซึ่งมันก็ทำให้ปัญหาของเราหมดไปครับเพราะว่าฮีทคัพก็จะไม่เกิดขึ้นต่อไปวิธีการที่2เราจะมาสังเกตกันตัวที่ตัวเอนเทนเนอร์ของเราครับซึ่งตัวเอนเทนเนอร์เราของเรานั้นคือเบนซีนซึ่งเบนซีนนั้นเป็นสารที่ไม่มีขั้วและมันก็สามารถละลายได้ดีกับสารออร์แกนิกที่ไม่มีขั้วเช่นเดียวกันสารออร์แกนิกที่ไม่มีขั้วก็อย่างเช่นมีเทนแล้วก็อีเทนแล้วก็โพรเพนอะไรพวกนี้นะครับซึ่งเมื่อเรารู้ว่าไอตัวออร์แกนิกมันละลายในเบนซีนได้ดีนั้นทำให้เกิดปัญหาวิธีการแก้ไขปัญหาของเราก็คือการเปลี่ยนตัวเอนเทนเนอร์ไปเลยครับซึ่งถ้าเราสามารถหาตัวเอนเทนเนอร์ที่มันไม่ละลายได้ดีกับออร์แกนิกและทำให้ออร์แกนิกนั้นละลายกับน้ำได้ดีกว่าการแก้ปัญหาที่เคยนำเสนอไปในตอนแรกก็คือการสร้างตัว separating unit ก็ไม่จำเป็นครับเพราะว่าไอตัวออร์แกนิกมันไม่ละลายในตัวเอนเทนเนอร์และก็จะทำให้สายที่ย้อนกลับไปก็จะไม่มีออร์แกนิกเข้าไปผสมด้วยก็จะมีแต่ตัวเอนเทนเนอร์และสายที่ออกมาก็มีแต่ตัวน้ำแล้วก็ออร์แกนิกตามที่เราต้องการก็ถือว่าเป็นวิธีการแก้ไขปัญหาอีกอันหนึ่งที่สมเหตุสมผลแล้วก็น่าใช้ได้ครับผมและสุดท้ายนะคะเราจะกล่าวถึงวิธีการแก้ปัญหาที่ได้จาก textbook ค่ะโดยวิธีที่1นะคะก็คือการเติมน้ำเข้าไปในตัว decanter ค่ะก่อนหน้านี้นะคะเราทราบแล้วว่าตัวสารออร์แกนิกของเราเนี่ยละลายในเบนซีนได้ดีกว่าในน้ำนะคะนั่นก็คือจะมีออร์แกนิกเนี่ยไหลกลับเข้าสู่ระบบนะคะทำให้อัตราการไหลเข้าของตัวออร์แกนิกเนี่ยมากกว่าอัตราการไหลออกของตัวออร์แกนิกนะคะส่งผลให้เกิด hiccups ขึ้นได้ค่ะหลังจากที่เราเติมน้ำเข้าไปนะคะความเข้มข้นของตัวออร์แกนิกในเฟสน้ำเนี่ยก็จะลดน้อยลงออร์แกนิกก็จะวิ่งจากเฟสเบนซีนนะคะไปยังเฟสน้ำมากขึ้นส่งผลให้ออร์แกนิกที่ไหลกลับเข้าสู่ระบบมีปริมาณที่ลดน้อยลงนั่นก็คือจะส่งผลให้อัตราการไหลเข้าและอัตราการไหลออกเนี่ยเท่ากันลดการเกิดปัญหา hiccups ได้ค่ะวิธีที่2คือการนำของเหลวที่อุดตันในหอการออกโดยตรงโดยจะยกกรณีศึกษาตัวอย่างนั่นคือกรณีของการ purification ของ formaldehyde โดยใช้อะซิโตนเป็น entrainer ซึ่งเกิด hiccups ของสารไดอะซิทิลซึ่งเกิดจากการทำปฏิกิริยากันของอะซิโตน formaldehyde และ aqueous formaldehyde ซึ่งเราสามารถเช็คได้ว่าไดอะซิทิลนั้นเกิดที่เทรไหนโดยการวัดความเข้มข้นของเทรแต่ละเทรซึ่งถ้าพบว่าที่เทรไหนพบความเข้มข้นมากที่สุดก็ทำการดึงสารออกโดยตรงจากเทรนั้นเลยก็ทำให้ปัญหาฮีทคัพหมดไปนั่นเองครับผมจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ขอบคุณครับ